รนูนาเรในสมัยก่อนใช่ว่าจะมีแต่คนที่เป็นสมิงอาคมเป็นปอบอาคมหรือที่แปลงกายได้เท่านั้นนะครับแต่ก็ยังมีนักล่าสิ่งเหล่านี้ด้วยสวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านหลังจากที่ทุกคนในหมู่บ้านรู้แล้วว่าข้าสามารถแปลงกายเป็นเสือสมิงได้ยิ่งทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพราะไม่ต้องกลัวโจรผู้ร้ายหรือสัตว์ร้ายที่จะเข้ามาทำร้ายคนในหมู่บ้านยิ่งได้รู้จักนิสัยใจคอของข้ามากขึ้นเท่าไหร่ชาวบ้านก็ยิ่งเพิ่มความสมัครรักใคร่เอ็นดูข้ามากขึ้นเท่านั้นครับช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วเพิ่งออกพรรษามาได้ไม่กี่วันอากาศเริ่มเย็นและช่วงนี้ทุกคนในหมู่บ้านก็จะชวนกันออกไปหาของป่าล่าสัตว์เล็กๆอย่างเช่นไก่ป่ากระรอกกระแตมาเพื่อดำรงชีพและเก็บสมุนไพรมาไว้ปรุงยาที่เหลือก็ยังขายได้เงินมาเก็บออมไว้อีกครับจู่ๆก็มีชาวบ้านวิ่งหน้าตื่นเข้ามาที่หมู่บ้านบอกว่าเห็นเสือโคร่งตัวใหญ่ 8-9 ศอกเดินตามหลังกันผ่านลำห้วยไปทางป่าเหนือของหมู่บ้านเมื่อชาวบ้านได้ยินก็พากันตกใจเพราะบริเวณหมู่บ้านนอกเหนือจากป่าลึกเข้าไปเสือจะไม่ออกมาเพ่นพ่านทุกคนพากันไปที่บ้านของพ่อผู้ใหญ่เล่าเรื่องให้ฟังเมื่อพ่อผู้ใหญ่ได้ฟังก็บอกให้ลูกบ้านคนหนึ่งวิ่งไปตามไอ้ข่ามาเมื่อข่ามาถึงรู้เรื่องทั้งหมดเลยชวนกันออกไปดูตรงลำห้วยที่ชาวบ้านคนนั้นเห็นเสือใหญ่5 ตัวเดินอยู่พอไปถึงทุกคนสำรวจรอยของเสือทุกคนก็ต้องประหลาดใจเพราะพบว่ามีรอยของคนเดินนำหน้าเสือเหล่านี้ข้ามลำห้วยเข้าไปในป่าลึกครับข้าเพ่งพินิจดูครู่ก็ชวนชาวบ้านกลับเข้าหมู่บ้านก่อนเข้าหมู่บ้านพ่อผู้ใหญ่ก็ถามไอ้ข่าขึ้นว่าเอ็งคิดว่ามันเป็นเสืออะไรข้ามองหน้าผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตอบไปว่าฉันคิดว่าไม่น่าจะเป็นเสือธรรมดาแล้วล่ะพ่อผู้ใหญ่เดี๋ยวฉันจะไปหาหลวงปู่เผื่อท่านมีคำแนะนำฉันพ่อผู้ใหญ่พยักหน้ารับข้าเดินแยกทางจากชาวบ้านเพื่อที่จะไปที่วัดปรึกษาหลวงปู่ในคืนวันเดียวกันนั้นทุกคนในหมู่บ้านได้ยินเสียงเสือคำรามก้องไปมาอยู่หลายครั้งพอเช้าทุกคนก็พูดคุยกันถึงเสียงคำรามของเสือที่ได้ยินทุกคนเริ่มกังวลถึงเหตุการณ์ข้างหน้าว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นหรือเปล่าเช้านี้ข้าบอกให้ละอออยู่แต่ในบ้านกับยายไม่ต้องออกไปไหนผักปลาต่างๆข้าได้หาไว้ให้แล้วละออประกอบเป็นอาหารได้เลยไม่ต้องไปหาเพิ่มเพราะช่วงนี้เหตุการณ์ไม่น่าไว้วางใจละออพยักหน้ารับข้าก็พูดต่อไปว่าข้าจะไปหาหลวงปู่เที่ยงนี้ถ้าข้ายังไม่มา
เอ็งกินข้าวก่อนเลยนะไม่ต้องรอข้าถ้าเลยเที่ยงไปแล้วข้ายังไม่กลับเอ็งพายายไปนอนที่บ้านของพ่อนะละออพยักหน้าอย่างเข้าใจเมื่อเลยเที่ยงขายังไม่กลับละออพายายกินข้าวและเตรียมข้าวของปิดบ้านพายายไปที่บ้านพ่อทันทีประมาณ2 ทุ่มของวันนั้นเองขณะที่ชาวบ้านกำลังจะนอนพักผ่อนหลังจากที่ตรากตามงานมาทั้งวันทุกคนในหมู่บ้านก็ได้ยินเสียงคำรามของเสือใหญ่ดังก้องไปทั่วหมู่บ้านเสียงเสือไม่ได้คำรามแค่ตัวเดียวแต่มันคำรามพร้อมกันหลายตัวทุกคนในหมู่บ้านเริ่มหวาดวิตกเงี่ยหูฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นพ่อของละออลุกออกมาจากที่นอนหยิบเอาปืนแก๊ปพร้อมกับย่ามประจำตัวขึ้นมาหยิบหุ่นควาย2 ตัวที่วางไว้บนหิ้งใส่เข้าไปในย่ามและเดินออกมาที่นอกชานเรือนเพ่งมองเข้าไปในป่าทางที่มาของเสียงเสือใหญ่ร้องชาวบ้านใกล้เคียง5 คนพากันเดินมาที่บ้านของนายห้อยใหญ่พ่อของละออพร้อมกับหน้าไม้ครบมือปืนแก๊ปอีกกระบอกหนึ่งขึ้นมายืนอยู่บนนอกชานปรึกษาหารือกับพ่อของละออมันมีอะไรแปลกๆเราต้องเตรียมตัวป้องกันแล้วล่ะพ่อของละออพูดกับเพื่อนบ้านที่มาไม่นานพ่อผู้ใหญ่ก็เดินมากับชาวบ้าน6 คนสะพายย่ามกันทุกคนปืนแก๊ปคนละกระบอกขึ้นมาที่เรือนของนายห้อยพ่อของละออทุกคนมีสีหน้าไม่สู้ดีไอ้ขาไปไหนล่ะพ่อผู้ใหญ่ถามขึ้นมันไปหาหลวงปู่แต่เช้าแล้วยังไม่กลับมามันสั่งให้ละออพายายมานอนที่นี่พ่อของละออตอบขึ้นในบัดดลนั้นเองก็มีเสียงเสือคำรามขึ้นอีกหลายเสียงจนก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้านแล้วมีเสียงคำรามในลำคอใกล้เข้ามามันไม่น่าจะธรรมดาแล้วล่ะเตรียมตัวรับมือนะนายห้อยพ่อของละออพูดขึ้นจากแสงไฟคบใต้ที่จุดไว้หน้าบ้านของชาวบ้านวับแวมทุกคนก็มองเห็นร่างใหญ่โตของเสือโคร่งลายพาดกรอนโผล่ออกมาให้เห็น3 ตัวก่อนแล้วอีก2 ตัวก็เดินตามหลังออกมาเสือโคร่ง5 ตัวพ่อผู้ใหญ่อุทานออกมาเสือแต่ละตัวโต8-9 ศอกขนาดไม่ได้แตกต่างกันเลยครับเสือทั้ง5 ตัวเดินลากหางคำรามในลำคอเบาๆมาหยุดยืนอยู่หน้าบ้านของนายห้อยใหญ่พ่อของละออแล้วแหงนหน้าขึ้นมามองทุกคนที่อยู่บนบ้านแล้วส่งเสียงคำรามออกมาดังๆพร้อมกันทุกคนบนเรือนสะดุ้งสุดตัวด้วยตะบะของเจ้าป่าแต่ละคนตัวสั่นสะท้านน้อยๆอย่างไม่ตั้งใจพ่อผู้ใหญ่และลูกบ้านที่มีปืนแก๊ปรวมกัน7 กระบอกก็ยกขึ้นประทับบ่าเตรียมพร้อมป้องกันตัวเล็งเตรียมพร้อมไว้กระบอกละตัวนะยิง5 กระบอกก่อนถ้าจำเป็นอีก3 กันไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดพ่อผู้ใหญ่บอกทุกคนพยักหน้าเข้าใจแต่มือที่ถือปืนยังสั่นน้อยๆส่วนปืนกระบอกที่
ในมือของนายห้อยใหญ่ยังคงสะพายบ่าอยู่แต่มือล้วงเข้าไปในย่ามหยิบหุ่นควายขึ้นมาทั้งสองตัวถือไว้ในมือมั่นละออย่อมเดินออกมาจากบ้านมาหยุดยืนอยู่ข้างหลังของพ่อมันคืออะไรเจ้าพ่อน่าจะเป็นเสืออาคมนายห้อยตอบขณะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดก็มีร่างกายของมนุษย์ร่างหนึ่งเป็นเงาตะคุ่มเดินออกมาทางข้างหลังของเสือทั้ง5 ตัวพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆแล้วร่างกายอันกำยำสูงใหญ่ของบุรุษนิรนามก็มาหยุดอยู่ข้างหลังของเสือทั้ง5 ตัวอย่าได้คิดต่อสู้เลยพวกท่านสู้ข้าไม่ได้หรอกเสียงนั้นพูดออกมาดังก้องไปทั่วไอ้หนุ่มเอ็งเป็นใครมาทำอะไรที่นี่พ่อผู้ใหญ่ถามขึ้นเสียงดังพอกันข้าแค่คนเดินทางผ่านมาหาของที่ข้าต้องการที่นี่ได้แล้วจะไปของอะไรพ่อผู้ใหญ่ถามเดี๋ยวก็รู้หนุ่มนิรนามพูดพร้อมกับหัวเราะข้ารู้ว่าแกอยู่ที่นี่ออกมาไปกับข้าไม่งั้นทุกคนที่นี่ตายหนุ่มนิรนามพูดขึ้นทุกคนที่อยู่บนบ้านมองหน้ากันเพราะไม่รู้ว่าสิ่งที่ไอ้หนุ่มนิรนามพูดมันหมายถึงอะไรฉับพลันนั้นเองเสือตัวหนึ่งที่อยู่ขวามือสุดก็คำรามลั่นย่อตัวกระโจนเข้าใส่กลุ่มคนบนบ้านอย่างรวดเร็วเท่าความคิดเหมือนกันปืนแก๊ปในมือของผู้ใหญ่บ้านก็ลั่นออกไปเสียงดังปังก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้านเสือตัวนั้นกระเด็นกลิ้งไปตามแรงกระสุนทันทีครับมันหล่นตุ๊บลงไปพร้อมลุกขึ้นมายืนคำรามลั่นด้วยความโกรธลูกปืนไม่ระคายผิวมันแม้แต่น้อยกระสุนอาคมทำอะไรมันไม่ได้พ่อผู้ใหญ่หันมาพูดเบาๆกับทุกคนแล้วเสือทั้ง5 ตัวก็คำรามทำท่าจะกระโจนเข้ามาพร้อมกันนายห้อยใหญ่พ่อของละอก็โยนหุ่นควายปั้น2 ตัวออกไปข้างหน้าทันทีเมื่อหล่นตุ๊บลงบนพื้นดินก็ปรากฏเป็นร่างของควายสีดำมะเมื่อมเขายาวโง้งตัวสูงใหญ่กำยำล่ำสันตามลำตัวปรากฏเป็นอักขระเลขยันต์ปรากฏเป็นแสงวูบวูบวาบวาบเต็มตัวไปหมดร้องโม่โม่เท้าตะกุยดินเตรียมลุยเต็มที่ท้องแดงท้องดำลูกพ่อช่วยพ่อด้วยนะลูกเสือทั้ง5 ตัวคำรามเดินลากหางกวัดแกว่งไปมาแยกกันออกเตรียมต่อสู้เหมือนกันครับนายห้อย2 ต่อ 5ไม่น่าไหวพ่อผู้ใหญ่พูดพร้อมกับล้วงเข้าไปในย่ามของตัวเองแล้วพูดออกมากับทุกคนว่าใครมีอะไรก็เอาออกมาตอนนี้ต้องใช้แล้วพ่อผู้ใหญ่ล้วงเอาหุ่นปั้นวัวเล็กๆสีน้ำตาลออกมาบริกรรมคาถาแล้วโยนออกไปข้างหน้า
ยังไม่หล่นถึงพื้นก็ปรากฏเป็นวัวตัวมหึมาขนาดเท่าๆกับไอ้ทองดำและไอ้ทองแดงของนายฮ้อยร้องหม้อหม้อก้มหน้าเท้าตะกุยดินเขาแหลมชี้ไปข้างหน้าผงกหัวไปมาธนูทองลูกพ่อช่วยพ่อด้วยนะลูกและพลันนั้นก็ปรากฏร่างของเด็กน้อยหัวจุกขึ้นอีก2 ตนข้างๆวัวของพ่อผู้ใหญ่แล้วมีเสียงพูดออกมาเกือบพร้อมกันว่าไอ้ท้องลูกพ่อช่วยพ่อด้วยนะลูกในสมัยก่อนเวลาที่จะใช้ของรักษาหรือของดีที่มีอยู่ในตัวให้ต่อสู้หรือป้องกันกับอะไรก็แล้วแต่นอกจากพระเวทที่ใช้กำกับและปลุกของแล้วผู้เป็นเจ้าของจะต้องเอ่ยชื่อและบอกว่าช่วยพ่อด้วยนะลูกทุกครั้งเลยครับเสืออาคมทั้ง5คำรามและพุ่งเข้าใส่กุมาร2 ตนและสัตว์อาคมที่อยู่ตรงหน้าอย่างรวดเร็วเสียงปะทะกันดังกึกก้องไปทั่วปนกับเสียงคำรามอันโกรธเกรี้ยวชาวบ้านที่นอนอยู่ในบ้านในหมู่บ้านนอนฟังเสียงด้วยความหวาดกลัวและหัวใจเต้นระทึกไม่เป็นสัมเลยครับไม่นานก็มีเสียงหล่นตุบตุบลงต่อหน้าชาวบ้าน2 คนมันเป็นหุ่นปั้นหัวขาดของกุมารทั้ง2โธ่ลูกพ่อชาวบ้านทั้ง2 คนอุทานออกมาเกือบพร้อมกันนั่นหมายถึงกุมารทองตัวน้อยๆ2 ตนแพ้เสืออาคมไปแล้วครับแต่หน้าบ้านไอ้ทองดำไอ้ทองแดงและธนูทองยังคงโรมรันได้อย่างพอฟัดพอเหวี่ยงครับแต่ตอนนี้สภาพจาก1 ต่อ 1หายไปกลายเป็น3 ต่อ 5ทำให้ทั้ง3 ตัวเริ่มแย่เพราะมีเสือตัวหนึ่งกระโดดขึ้นไปเกาะที่หลังของไอ้ทองดำที่กำลังต่อสู้กับเสืออีกตัวอยู่มันพยายามสะบัดยังไงก็สะบัดไม่ออกและมันกำลังจะหมดแรงแต่แล้วก็มีแสงประหลาดลอยออกมาจากทางรั้วข้างบ้านของนายฮ้อยใหญ่แสงไฟนั้นปะทะเข้ากับเสือตัวที่เกาะอยู่บนหลังของเจ้าทองดำอย่างจังมันร้องโฮ่กระเด็นตกลงไปไกลเป็น4-5 วามันลุกขึ้นมากระเพกกระเพกด้วยความเจ็บปวดตรง4 ข้างของมันแล้วปรากฏร่างของหนุ่มร่างกายกำยำล่ำสันเดินสะพายย่ามมายืนอยู่ข้างๆเจ้าทองแดงในมือขวาถือหินก้อนหนึ่งอยู่พี่คาละอออุทานออกมาเบาๆโผล่หน้าออกมาแล้วเหรอชายนิรนามที่มากับเสือพูดขึ้นพร้อมแสยะยิ้มออกมาอย่างเหี้ยมเกรียมเสือตัวหนึ่งกระโจนเข้ามาหาขาดทันทีข่าปาหินที่เหลือในมือออกไปมันแหวกอากาศเปล่งประกายเป็นก้อนลูกไฟลอยไปกระทบเสือที่กำลังกระโจนเข้ามาอย่างจังเสือตัวนั้นหงายไปตามแรงปะทะของก้อนหินตกถลายไปไกล4-5 วาเลยทีเดียวครับเมื่อมันลุกขึ้นมาได้ก็คำรามด้วยความโกรธเกรี้ยว
เสือทุกตัวก็พร้อมใจกันคำรามลั่นและกระโจนเข้ามาพร้อมกันไอ้ทองดำไอ้ทองแดงและไอ้ธนูทองพุ่งเข้าปะทะเสือทั้ง3 ตัวแต่อีก2 ตัวกำลังลอยกลางกรงเล็บเข้ามาหาข่าอย่างรวดเร็วข่าโยนย่างขึ้นไปบนชานบ้านและกระโจนสวนคำรามลั่นกลายร่างเป็นสมิงอาคมตัวมหึมาไม่แพ้กันเข้าตะปบขย่ำต่อสู้แบบไม่กลัวเกรงสมชาติพยัคฆ์ที่เป็นเจ้าป่าข่าในร่างสมิงตบเสืออีกตัวเข้าที่ก้านคอกระเด็นตกลงไปข้างบุรุษนิรนามที่ยืนดูอยู่อีกตัวกระเด็นไปปะทะรั้วหน้าบ้านพังยับลุกขึ้นมาคำรามในลำคอเบาๆเดินกระเพกกระเพกอย่างเจ็บปวดและเริ่มหมดแรงขณะที่ข่าในร่างของสมิงกำลังจะกระโจนเข้าไปขย่ำเสืออีกตัวที่กำลังปะทะกับไอ้ทองแดงอยู่เพราะเห็นไอ้ทองแดงเริ่มหมดแรงเหมือนจะสู้ไม่ได้ก็ปรากฏเถาวัลย์เส้นหนึ่งเปล่งประกายสีเขียวเจิดจ้าตวัดมารัดที่ตัวของข่าในร่างของสมิงแล้วพันเลื้อยรัดไปตามตัวเหมือนงูรัดเหยื่อข่าในร่างของสมิงก็ล้มตึงลงกับพื้นดินทันทีเสือ3 ตัวที่กำลังโรมรันกับวัวและควายธนูอยู่ก็คำรามถอยห่างไปยืนคำรามในลำคอเบาๆข้างบุรุษนิรนามคนนั้นจ้องมองมาที่ข่าในร่างสมิงตาไม่กระพริบพี่ข่าละออตะโกนขึ้นทำท่าจะวิ่งลงไปหาข่าในร่างของสมิงแต่พ่อและทุกคนอยู่บนชานช่วยกันจับไว้และพ่อของเธอก็พูดว่าดูสถานการณ์ไปก่อนอย่าวู่วามทุกคนเห็นบุรุษนิรนามที่มากับเสือเดินเข้ามาหาข่าในร่างของสมิงแล้วล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบเอาเครือเถาวัลย์อีกอันออกมาบริกรรมคาถาแล้วคล้องส่วนที่เป็นบ่วงเข้าที่หัวข่าในร่างของสมิงและใช้อีกมือดึงเอาเถาวัลย์ที่มัดตัวข่าในร่างสมิงออกเถาวัลย์ที่มัดร่างของข่าในร่างของสมิงก็คลายออกตามแรงดึงอย่างง่ายดายเลยครับเหมือนกับว่าเถาวัลย์อาคมนี้ทำให้ข่าในร่างของสมิงหมดแรงทำอะไรไม่ได้แต่คลางในลำคอเบาๆจ้องหน้าบุรุษนิรนามแบบไม่กระพริบตาแล้วบุรุษนิรนามก็กระตุกเชือกให้ข่าในร่างของสมิงลุกขึ้นพาเดินมุ่งหน้าเข้าไปในป่าใหญ่ทันทีเลยครับเสือสมิงทั้ง5ยังยืนตั้งท่าเตรียมพร้อมจ้องมองทุกคนอยู่บนเรือนจนบุรุษนิรนามกับข่าหายเข้าไปในความมืดเสือทั้ง5 ตัวก็คำรามลั่นหันหลังกระโจนวิ่งหายเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็วกลับมาลูกพ่อเสียงของนายฮ้อยกับพ่อผู้ใหญ่พูดขึ้นเกือบพร้อมกันไอ้ทองดำทองแดงและธนูทองก็กลายเป็นแสงสีขาวนวลพุ่งขึ้นมาหยุดอยู่ตรงหน้าคนทั้ง2กลายเป็นหุ่นวัวควายปั้นเล็ก
สองผู้เฒ่าก้มลงไปหยิบขึ้นมาใส่ไว้ในย่ามทำไงดีพ่อละออพูดปนสะอื้นให้เพราะความเป็นห่วงข่าไปหาหลวงปู่เดี๋ยวนี้เลยนายห้อยใหญ่พูดขึ้นทั้งหมดพากันไปหาหลวงปู่อย่างเร่งด่วนเมื่อมาถึงก็เห็นหลวงปู่กำลังนั่งสมาธิหันหน้าไปยังพระพุทธรูปที่อยู่บนหิ้งข้างนอกกุฏิของท่านเมื่อทุกคนเดินขึ้นไปบนกุฏหลวงปู่ก็ลืมตาขึ้นและพูดกับทุกคนขณะที่ยังนั่งอยู่ไม่ได้หันหน้ามาว่าทำสมาธิกันทุกคนทำจนถึงเช้าง่วงให้ทุกคนลงไปเดินจงกรมเหนื่อยให้มาทำสมาธิเมื่อทุกคนได้ฟังก็มองหน้ากันอยากจะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้หลวงปู่ฟังอยากปรึกษาโดยเฉพาะละออแต่เมื่อหลวงปู่พูดแบบนั้นทุกคนก็ทำตามอย่างว่าง่ายและเก็บความว้าวุ่นไว้ในใจในสมัยก่อนทุกคนจะเคารพเชื่อฟังพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นอย่างมากครับเพราะเป็นที่พึ่งของชาวบ้านได้เกือบทุกเรื่องไม่ว่าจะสอนลูกหลานให้อ่านเขียนสอนให้เป็นคนดีให้คำปรึกษาแก่ชาวบ้านขับไล่สิ่งไม่ดีพาประพฤติปฏิบัติในวันสำคัญต่างๆสอนเวทมนต์คาถาอันเข้มขลังให้กับผู้ที่มาฝากตัวเป็นศิษย์รักษาคนป่วยไข้ด้วยยาสมุนไพรที่กำกับด้วยคาถาที่ไม่ว่าอาการจะหนักแค่ไหนถ้ายังไม่ถึงคราวตายก็หายเป็นปกติเกือบทุกรายครับดังนั้นหลวงปู่จึงเป็นที่เคารพเชื่อฟังและยำเกรงเป็นอย่างมากครับพอใกล้จะรุ่งสางหลวงปู่ก็ออกจากสมาธิเดินลงมาจากกุฏของท่านใครก็ได้ถือขันน้ำมนต์หน้าหิ้งพระหยิบห่อผ้าขาว5 มัดนั่นมาด้วยแล้วตามหลวงปู่มาหลวงปู่พาทุกคนเดินมาทางหลังกุฏของท่านมาหยุดยืนอยู่ตรงบริเวณชายป่าใหญ่แล้วก้มหน้านิ่งไม่พูดอะไรทุกคนมองหน้ากันด้วยความงงพ่อผู้ใหญ่กำลังจะเอ่ยปากถามแต่แล้วพุ่มไม้ข้างหน้าของทุกคนก็ขยับไหวติงเหมือนมีอะไรเบียดปะทะมันและสิ่งที่โผล่ออกมาทำให้ทุกคนถึงกับตัวแข็งทื่อยืนตะลึงตาค้างในเงาสลัวของยามเช้ามืดหัวที่โผล่พ้นออกมาจากพุ่มไม้ข้างหน้าคือเสือโคร่งตัวมหึมา8-9 ศอกค่อยๆโผล่พ้นพุ่มไม้ออกมาทีละน้อยมาหยุดยืนวาดหางไปมาห่างออกไป10 กว่าเมตรเท่านั้นเองครับทุกคนยังตะลึงตกใจกันไม่หายก็มีเสือโคร่งโผล่ตามกันออกมาทีละตัวทีละตัวรวมเป็น5 ตัวครับมายืนเรียงหน้าวาดห่างไปมาและคำรามในลำคอเบาๆมองมาที่กลุ่มคนพ่อผู้ใหญ่และนายฮ้อยพ่อของละออหลวงมือเข้าไปในย่าม
หวังจะหยิบเอาเจ้าทองดำทองแดงและเจ้าธนูทองออกมาแต่หลวงปู่ยกมือห้ามและมองมาทั้งสองยิ่งทำหน้างงแต่แล้วพุ่มไม้ข้างหน้าก็สั่นไหวเพราะมีบางอย่างแหว่งออกมาร่างที่ปรากฏทำให้ทุกคนเกิดความรู้สึกที่หลากหลายทั้งประหลาดใจแปลกใจและดีใจพี่คาละอออุทานออกมาเบาๆยิ้มทั้งน้ำตาถือขันน้ำมนต์และห่อผ้าขาวตามหลวงปู่มาหลวงปู่บอกคนที่ถือขันน้ำมนต์ตามท่านไปข้าเดินผ่านเสือทั้ง5ที่ยืนคำรามในลำคอเบาๆมาทางหลวงปู่แล้วก้มลงกราบท่านล้วงมือเข้าไปในย่ามสีแปลกๆที่มีอักขระเต็มไปหมดที่ทุกคนไม่เคยเห็นหยิบกล่องไม้ยาวประมาณคืบกว่าๆสูงประมาณคืบหนึ่งออกมาจากย่ามยื่นประเคนให้หลวงปู่แต่หลวงปู่บอกข้าว่าเปิดมันออกข้าค่อยๆเอามือข้างหนึ่งขึ้นจับฝากล่องไม้และค่อยๆเปิดมันออกเมื่อเปิดมันออกมาข้างในก็เห็นหุ่นปั้น5ตัวเป็นรูปผู้ชายมีได้สายสิญจน์พันอยู่รอบๆปั้นด้วยดินสีดำหยิบหุ่นวางไว้ในพื้นธรณีหลวงปู่บอกเมื่อวางหุ่นทุกตัวเรียงกันไว้บนพื้นดินหลวงปู่ก็จับขันเงินเล็กๆที่ลอยอยู่ในขันน้ำมนต์ตักน้ำมนต์ราดไปทีละตัวจนครบเสือ5ตัวร้องคำรามออกมาดังก้องป่าไปหมดทุกคนที่ยืนอยู่ในที่นั้นสะดุ้งตัวขยับเข้าหากันเพราะตบะบารมีของเจ้าป่าที่น่าเกรงกลัวหลวงปู่ตักน้ำมนต์ราดหัวเสือทุกตัวที่ยืนนิ่งให้หลวงปู่เอาน้ำมนต์ราดหัวมันเหมือนแมวเชื่องๆที่เราเลี้ยงไว้ก็ไม่ปานเมื่อครบทุกตัวเสือโคร่งตัวใหญ่ก็คำรามก้องออกมาอีกครั้งและนอนหมอบลงกับพื้นมองหน้ามาที่หลวงปู่หลวงปู่คลี่ผ้าขาวออกคลุมตัวเสือทุกตัวจนครบหลวงปู่ยืนสงบนิ่งอยู่ครู่เสือที่นอนหมอบอยู่ก็ค่อยๆเปลี่ยนสภาพจากเสือก็กลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปร่างกำยำเปลือยกายนอนหมอบอยู่ใต้ผ้าขาวที่ทับห่มคลุมตัวพวกเขาไว้ในทันทีเลยครับช่วยพวกเขาใส่ชุดขาวนี่หลวงปู่พูดเสร็จก็เดินไปทางกุฏของท่านเดินขึ้นไปนั่งในอริยบทแบบสบายเพื่อพักผ่อนสบายเดินเข้าไปหาข้าใกล้ๆแต่ไม่ได้จับเนื้อตัวนะครับเพราะนี่เป็นเขตสงฆ์แล้วถามยิ้มขึ้นว่าพี่ขามันเกิดอะไรขึ้นจ๊ะทุกคนหันมามองพร้อมกันด้วยสายตาที่เป็นคำถามอยากรู้ข้ายิ้มและเริ่มเล่าให้ทุกคนฟังหลังจากที่โดนเถาวัลย์สีเขียวประหลาดพันตัวข้าบอกว่ามันคือเถานาคบาทและโดนจับลากเข้าไปในป่านั้นบุรุษนิรนามที่มากับเสือก็พาเขาเดินเข้าไปในป่าลึก 2-3 ชั่วโมงก็มาถึงปากถ้ำใหญ่มึงเป็นสมิงที่กูอยากได้มากที่สุด
เพราะอาคมมึงแก่กล้านัก สมใจกูแล้วพูดจบมันก็หันหน้ามาทางขาในร่างของสมิงแล้วมันก็ต้องตกใจเมื่อมันหันหน้ามาเห็นขาเป็นคนยืนอยู่แทนที่จะเป็นขาในร่างของสมิงมึงกลายเป็นคนได้ไงวะมันพูดพร้อมมองไปที่เถาหน้าขบาทของมันซึ่งตอนนี้ขาได้จับเถาหน้าขบาทของมันไว้กับมือและสะบัดเข้ามัดพันร่างของมันไว้ทันทีเถาหน้าขบาทมัดร่างของบุรุษนิรนามไว้แน่นจนมันร้องลั่นและคุกเข่าลงพร้อมเงยหน้ามาถามขาอีกว่ามึงทำได้ไงขาไม่ตอบแต่ยกมือข้างขวาขึ้นชูให้เห็นแหวนที่เป็นรูปหัวนกคาบทับทิมสีแดงเรืองรองขึ้นมาให้ดูแหวนเนตรสุบรรณมันอุทานออกมาด้วยความตกใจจ้องมองหน้าขาด้วยความสงสัยเพราะแหวนนี้เป็นแหวนวิเศษมีคุณนานับประการยิ่งเกี่ยวกับงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือแม้แต่พญานาคยังต้องครั่นคร้ามเกรงกลัวเลยครับข้าถามไถ่มันได้ความว่ามันชื่อมันจาเป็นหมอผีมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเราตามล่าจับคนที่กลายร่างเป็นเสือแต่ยังไม่ได้กินเนื้อคนและสัตว์สดๆเพื่อเอาไปขายให้หมอผีที่นั่นเพื่อเอาไปสังเวยรวมเป็นค่าครูในการเรียนวิชากลายร่างขั้นสูงของพวกมันเข้าใจว่าการแปลงร่างขั้นสูงน่าจะสามารถแปลงกายเป็นอะไรก็ได้นะครับและมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากขึ้นกว่าเดิมขาให้มันสัญญาว่าจะไม่ทำอีกให้ใช้วิชาอาคมที่มีช่วยเหลือคนที่ลำบากไม่เบียดเบียนใครแล้วจะปล่อยมันไปโดยใช้วิธีเขียนองค์การสาปแช่งขึ้นในพื้นธรณีให้มันให้สัญญาถ้ามันทำอีกคงจะเข้าตัวและตายอย่างทรมานที่สุดครับมันทำตามและสัญญาว่าจะช่วยเหลือคนเท่าที่ทำได้และจะไม่ทำแบบนี้อีกตราบชีวิตจะหาไม่เมื่อขาเล่าจบทุกคนมองหน้าขาด้วยความรักและภูมิใจโดยเฉพาะละออแต่ทุกคนก็ยังมีข้อสงสัยว่าขามีแหวนนี้ได้อย่างไรและทำไมต้องยอมให้จับตัวไปด้วยแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรครับทั้ง5 คนที่คืนร่างจากเสือเป็นคนอยู่ในชุดขาวเหมือนชีพขาวทั่วไปที่ลงมาจำศีลที่วัดทุกคนยังหนุ่มแน่นน่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับข้าหน้าตาคมสันหล่อเหลาร่างกายกำยำแข็งแรงมารู้ทีหลังว่าทุกคนยังไม่มีครอบครัวครับพากันเดินขึ้นไปกราบหลวงปู่และพูดขึ้นเกือบพร้อมกันว่าหลวงปู่ให้พวกผมเป็นลูกศิษย์ด้วยคนนะครับหลวงปู่มองมาที่คนทั้ง5แล้วก็ยิ้มออกมาน้อยๆที่ข้ายอมให้จับตัวไปเพราะหลวงปู่สั่งครับข้าต้องไปเอาหุ่นปั้น5 ตัวจากหมอผีมาและหลวงปู่เอาแหวนเนตรสุบรรณให้ข้าสวมไว้ตั้งแต่แรกเพราะหลวงปู่รู้แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นและจะต้องช่วยชีวิตของเด็กหนุ่มทั้ง5 คนให้พ้นจากสภาพที่เป็นครับยังมีเรื่องเล่าของข้าอีกมากมายหลายตอน
ที่น่าสนใจและน่าฟังครับ ผมจะนำมาเล่าเป็นลำดับต่อไปฝากกดติดตามช่องไทยสารแนด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ